วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนมันม่วงค่ะสูตรเค้กชิฟฟ่อนนุ่มๆหอมอร่อยทำง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราก็จะนำมันม่วงค่ะมาปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะจากนั้นนำไปนึ่งค่ะเมื่อนึ่งเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำมันม่วงไปบดให้ละเอียดค่ะนำมันม่วงไปบดผ่านกระชอนเพื่อให้ได้มันม่วงที่ละเอียดค่ะเสร็จแล้วพักมันม่วงไว้ก่อนค่ะต่อไปเราก็จะมาเปิดเตาวอร์มไฟค่ะจะอบด้วยอุณหภูมิ170องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่180องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปเราก็มาแยกไข่ค่ะจะใส่เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันค่ะในขั้นตอนนี้ก็ให้ระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวค่ะหากว่ามีไข่แดงติดไปในไข่ขาวจะทำให้ไข่ขาวของเราตีขึ้นยากค่ะเสร็จแล้วเราไปทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายเกลือและนมสดลงไปค่ะจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีต่อไปก็จะใส่น้ำมันค่ะตามด้วยมันม่วงที่เราบดจะใช้50 กรัมค่ะจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเราก็ใส่กลิ่นวานิลาและสีม่วงลงไปเล็กน้อยค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันต่อไปเราจะใส่แป้งค่ะร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมค่ะจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะจากนั้นพักไว้ก่อนค่ะขั้นตอนต่อไปเรามาตีไข่ขาวค่ะเปิดสปีดด้วยความเร็วปานกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าค่ะแล้วก็ตีต่อจากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะจากแบ่งใส่น้ำตาลทราย3 ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วิค่ะเมื่อใส่น้ำตาลทรายจนหมดแล้วเราก็จะตีต่อค่ะตีต่อด้วยความเร็วปานกลางจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลตั้งยอดปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเมื่อตีไข่ขาวได้ที่แล้วก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30 วิเพื่อเป็นการตัดอากาศค่ะจากนั้นค่ะเราก็จะนำไข่ขาวที่ตีได้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยแจ็คจะแบ่งตักไข่ขาวมาผสม3 รอบค่ะแต่ละรอบแจ็คใช้ตะกร้อมือคนจะร่อนให้เข้ากันด้วยความเร็วแต่ก็ทำด้วยความเบามือนะคะหรือถ้าใครถนัดจะใช้ไม้พายก็แล้วแต่ที่เราถนัดเลยค่ะเมื่อคนตะล่อมจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะนำไปใส่พิมพ์เลยค่ะใช้พิมพ์สี่เหลี่ยมขนาด 7x7 สูง 2 นิ้วค่ะทาเนยหรือน้ำมันที่ด้านล่างจากนั้นปูกระดาษไขรองอบลงไปค่ะเสร็จแล้วเทส่วนผสมลงไปในถาดได้เลยค่ะสูตรนี้ใส่ได้ทั้งหมดเลยนะคะเมื่อเทเสร็จแล้วก็ใช้ไม้พายเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วค่ะจากนั้นเคาะกับโต๊ะเบาๆเพื่อไล่อากาศค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบโดยไม่เปิดพัดลมค่ะจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 30-35 นาทีทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาและพิมพ์ที่เพื่อนๆใช้ด้วยนะคะเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตากระแทกเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวจากนั้นเราก็จะพักเขาไว้ให้เย็นค่ะเมื่อเค้กเย็นแล้วเราก็จะนำออกจากพิมพ์ค่ะใช้มีดกรีดด้านข้างทั้ง4 ด้านนะคะคว่ำเค้กลงค่ะแล้วก็น
ถาดออกจากนั้นก็ดึงกระดาษไขรองอบออกค่ะต่อไปเรามาตีวิปปิ้งครีมค่ะจะตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมนะคะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปในวิปปิ้งครีมจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางค่อนไปทางสูงตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูเป็น2เท่าถ้าใครใช้วิปปิ้งครีมที่มีรสหวานอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลไอซิ่งนะคะเมื่อตีวิปปิ้งครีมเสร็จแล้วก็นำไปปาดตกแต่งบนหน้าเค้กที่ต้องการได้เลยค่ะใช้สปาตูล่าช่วยปาดหน้าเค้กให้เรียบนะคะดูตามคลิปได้เลยค่ะปาดหน้าเค้กจนเรียบดีแล้วต่อไปแจ็คก็จะใช้ช้อนส้อมช่วยวาดทำลายตามคลิปเลยค่ะถ้าใครไม่มีไพ่สำหรับทำลายก็สามารถใช้ช้อนส้อมทำลายง่ายๆแบบแจ็คได้เลยค่ะจากนั้นตัดขอบออกทั้ง4ด้านค่ะเพื่อความสวยงามแล้วก็ตัดแบ่งชิ้นได้เลยค่ะจะตัดแบ่งออกเป็นทั้งหมด9ชิ้นนะคะเสร็จแล้วก็นำไปรับประทานได้เลยค่ะเค้กชิฟฟ่อนมันม่วงสูตรนี้นุ่มมากๆเลยค่ะแล้วก็หอมอร่อยทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำกันดูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะหากว่ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ